ลิปหน้าพี่จะเรียกเพลงใหม่ EXO หรือเปล่าครับถ้าสมมติพี่ไม่ได้เลือกเรียนดนตรีพี่ว่าตอนนี้จะเรียนอะไรครับคำถามนี้ผมให้เป็นคำถามสุดท้ายเลยคือเป็นคำถามที่ผมชอบมากที่สุดจริงๆก่อนจะดูคลิปนี้นะครับทุกคนข้างล่างเนี่ยมีปุ่มไลค์ปุ่ม Subscribe ใช่ไหมอย่าเพิ่งกดดูคลิปนี้ให้จบแล้วค่อยคิดถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยทำไมต้องทำอะไรยากๆด้วยเนี่ยกราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมก็กลับมาอยู่กับผมโดใน 7X Studio นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เป็น Q&A แบบครั้งแรกเลยที่ผมทำเหงาแหละหาเพื่อนคุยด้วยอะไรอย่างนี้นะฮะคือจริงๆผมอยากเล่นตั้งแต่ 2,000 ซับแล้วแหละแต่ว่ากลัวไม่มีคนถามนะครั้งนี้ก็คิดเหมือนกันว่าแบบมันจะมีคนถามป่าวะแต่มันต้องมีบ้างแหละแต่ยังไงก็ตามผมก็อยากจะขอบคุณจริงๆสำหรับ 5,000 Subscriber นะครับสำหรับ Q&A รอบนี้เนี่ยก็ถือว่าเยอะกว่าที่ผมคิดนิดนึงนะประมาณแบบเกือบ30เนาะซึ่งมันก็เป็นการเล่นครั้งแรกของผมนะผมก็อยากจะตอบทุกคำถามแล้วกันพูดนี้ดีกว่าแต่ถ้าตอบทีละข้อเนี่ยผมกลัวว่าเดี๋ยวมันจะยาวไปคลิปนี้ก็เลยใช้วิธีแบบว่าคำถามที่มันมีคำตอบใกล้ๆกันเนี่ยเดี๋ยวผมยกมาทีเดียวเลยคำถามแรกกันเลยนะครับรีวิวชีวิตวัยเด็กของพี่แบบสั้นๆมันต้องสั้นขนาดไหนอะผมแบบเพอเจอร์ด้วยดิยิ่งพูดยิ่งเยอะนะเป็นเด็กวงโยนะครับที่โรงเรียนเซนคาเบียนนะฮะส่วนใหญ่ผมก็ต้องแบบเรียนเสร็จก็ไปซ้อมอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะก็คือจะสนิทกับเพื่อนหรือว่ารุ่นพี่รุ่นน้องในวงซะมากกว่าแต่เพื่อนที่เรียนด้วยกันก็สนิทนะแค่แบบว่าไม่ค่อยมีเวลาไปไหนมาไหนด้วยกันอะไรอย่างงี้หรือจริงๆเขารังเกียจจนไม่ชวนผมหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะในชีวิตจริงทำงานอะไรเวลาว่างๆฟังเพลงวงไหนบ่อยสุดคะอายุเท่าไหร่ชอบวงไหนเวลาถามอายุเนี่ยผมไม่ค่อยอยากบอกเลยรู้ป่ะเอาเป็นว่าผมแก่กว่าอายุ1 ปีนะครับแล้วก็เด็กกว่าปักชินเทอยู่2 ปีนะฮะไปนับกระเดงแล้วกันนะทำงานอะไรเอาจริงๆก็พูดได้ไม่เต็มปากนะครับเพราะว่าจริงก็ไม่ค่อยมีงานว่ะแต่นั่นแหละคือผมเป็นแบบว่าฟรีแลนซ์นะครับก็คือจะทำงานด้านดนตรีเป็นหลักก็มีเล่นบ้างคือเล่นเฟรนช์ฮอร์นนะครับเล่นออร์เคสตราแล้วก็มีแบบเรียบเรียงเพลงแล้วก็ช่วยงานโปรดักชันดนตรีมันจะซับซ้อนนิดนึงแต่เอาเป็นว่าเป็นผู้ช่วยโปรดิวเซอร์ทำโน้ตอีกทีหนึ่งก็ยังเป็นแบบฟรีแลนซ์นั่นแหละจริงๆรายได้ผมก็ไม่ได้แบบเยอะขนาดนั้นนะก็ไม่ค่อยมีงานว่ะฟังเพลงวงไหนบ่อยสุดมันก็ไม่ค่อยมีอะไรที่บ่อยกว่ากันเนาะอยู่ที่ว่าช่วงนั้นผมทำอะไรมากกว่าอย่างถ้าช่วงนั้นผมต้องเล่นคอนเสิร์ตเพลงคลาสสิกอย่างเงี้ยผมก็จะฟังเพลงคลาสสิกนะหรืออย่างเพลงไทยเนี่ยมีเพลงอะไรออกใหม่มาปุ๊บช่วงนั้นผมก็จะฟังเพลงแบบศิลปินแนวนั้นหรือว่าค่ายนั้นหรืออย่างเคป๊อปถ้ามันมีวงไหนคัมแบ็กอย่างเงี้ยผมก็แบบย้อนไปฟังเพลงเก่าๆที่เคยฟังไปแล้วคือพอมันฟังเยอะขึ้นเรื่อยๆผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าแบบทุกวันนี้ผมชอบฟังเพลงแนวไหนจริงๆกันแน่นะฮะพี่เรียนจบอะไรมาล่ะครับที่คณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับภาควิชาดุริยางคศิลป์ตะวันตกนะฮะก็เป็นดนตรีคลาสสิกเหมือนกันทำไมพี่ถึงชอบดนตรีคลาสสิกแล้วก็อยากรู้เหตุผลหรือจุดเริ่มต้นที่เล่นดนตรีค่ะตอนนั้นผมเป็นเด็กวงโยใช่ไหมแล้วประมาณช่วงม.4 เนี่ยคือที่โรงเรียนเนี่ยก็ส่งผมไปแบบว่าเป็นแคมป์ดนตรีของมหาวิทยาลัยศิลปากรและคณะดุริยางคศาสตร์นะครับแล้วก็ได้เจอกับคนเรียนดนตรีจริงๆแล้วก็อาจารย์ที่สอนดนตรีคลาสสิกจริงๆมันเหมือนกับเป็นการเปิดโลกมากขึ้นได้รู้จักอะไรมากขึ้นนะฮะถ้าสมมติพี่ไม่ได้เลือกเรียนดนตรีพี่ว่าตอนนี้จะเรียนอะไรครับคิดว่าคงเป็นแบบเกี่ยวกับภาพยนตร์นะแบบกำกับภาพยนตร์อะไรอย่างนี้เพราะว่าผมชอบเวลาดูหนังแล้วแบบมันมีองค์ประกอบอะไรเยอะมากๆนะฮะมีร้านตัดสูตรแนะนำไหมครับอยากใส่สูตรไปทูช็อตแบบพี่โดบ้างผมก็ซื้อไปเรื่อยว่ะก็ไม่มีอะไรแนะนำเท่าไหร่แต่แถวบ้านผมมันจะมีร้านวงสมัยไงคือมันก็ค่อนข้างดังอยู่แล้วใช่ป่ะแต่ว่ามันก็เดี๋ยวนี้มันก็มีหลายร้านนะฮะเซิร์ชดูแล้วกันอะไรบวกอะไรแล้วเท่ากับอะไรคะอะไรวะนี่หนูเหงาลูกน้องนัชชานะถ้าเหงายังไงเวลาพี่ลงคลิปอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะคะเดี๋ยวพี่จะพยายามตอบนะคะลูกนะพี่ชอบเล่นเกมไหมคะถ้าชอบแล้วเล่นเกมอะไรผมเคยเล่น Dota นะครับก็ที่เรียกกันว่า .a นะแต่ถามว่าชอบไหมจริงก็ไม่เวลาแพ้มันหัวร้อนง่ายนี่หรอก็จะไปชอบเล่นเกมที่มันแบบไม่ต้องใช้เวลาตัดสินใจเร็วมีเวลาคิดเยอะๆวางแผนแล้วก็เล่นยาวๆแบบ Harvest Moon อะไรอย่างงี้นะฮะคาเลนนี่แบบชอบมากจริงๆแต่จริงๆทุกวันนี้ก็แบบไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลานะครับวงบอยแบนด์พี่ติดตามวงไหนบ้างแล้วชอบใครบ้างคะเมนใครใน X1 คะใน GOT7 พี่เมนใครคะคือบอยแบนด์ทุกวันนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ติดตามจริงจังมากๆขนาดนั้นคือก็จะชอบดูไลฟ์ดู MV เฉยๆนะครับเพราะงั้นถ้าถามว่าเมนใครผมยังตอบไม่ได้นะคือผมคิดว่าการจะใช้คำเนี่ยมันต้องแบบรู้จักทุกคนจริงๆไม่ได้แค่รู้จักชื่อแต่รู้ว่าแบบใครเป็นยังไงเนาะอย่าง X1 ผมก็รู้จักแค่แบบ2-3 คนอะไรเงี้ยแต่ว่าผมชอบเพลงเขาจริงๆเหมือนที่เคยบอกนะเนาะ
ส่วนก็อตเซเว่นเนี่ยอาจจะเห็นว่าแบบผมพูดถึงแจ็คสันอะไรเงี้ยคือเฮียแกหล่อไงนะแล้วก็แบบด้วยความที่เขาก็มีทำเพลงเองใช่ป่ะที่แยกไปทำที่จีนอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบสนใจนะครับแต่ถ้าย้อนไปยุคแบบสมัยผมเด็กๆที่มีเวลาดูเยอะๆอย่างเงี้ย 2PM กับซูเปอร์จูเนียร์นะครับ 2PM เนี่ยจุนซูนะครับผมเคยพยายามตัดผมทรงเดียวกับเขาด้วยแต่ว่ามันออกมาเป็นอีกแบบนะซูเปอร์จูเนียร์เนี่ยเป็นป่านะครับป่าทึกเนาะจนทุกวันนี้ผมจะหน้าแก่กว่าป่าแล้วเอาจริงคลิปหน้าพี่จะเรียกเพลงใหม่ EXO หรือเปล่าครับไม่มีอะไรจะถามแต่เรียกเพลงใหม่ EXO ให้หน่อยค่ะโอเคผมพูดเลยแล้วกันตอนที่เพลง Obsession ออกมานะครับเพื่อนผมทุกคนบอกว่าเฮ้ยมึงต้องทำเพลงนี้จริงๆเพราะว่าปกติอะถ้าวงที่ผมไม่ได้ติดตามจริงจังเนี่ยผมจะเอาไปรวมใน Random List ที่แบบเคยทำ Random Reaction อะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่นั่นแหละด้วยความที่หลายๆคนที่ติดตามผมก็เท่าที่ผมอ่านคอมเมนต์ก็มีแฟนคลับ EXO เยอะก็เลยแบบว่าทำให้พวกเขาละกันนะฮะแต่ปัญหาเนี่ยคือตอนที่ผมถ่ายเนี่ยนะObsession อ่านถูกป่าวะของ EXO นะครับอันนี้เข้า bridge แล้วเอ้ยคือเมื่อกี้ผมบอกว่าท่อนนี้เป็นท่อนฮุกใช่ปะมันไม่ใช่อ่ะมันไปอีกท่อนนึงแล้วซ้ำท่อนนี้อีกเหรอนั่นแหละทุกคนคือเพลงมันดีแบบมันดีมากเลยนะเว้ยมันน่าสนใจมากแต่ว่าผมเข้าไม่ถึงจริงๆว่ะผมพยายามฟังเป็น10 รอบอะแต่ว่าผมทำไม่ได้จริงๆนะครับผมก็เลยตัดสินใจว่าผมไม่ทำคลิปต่อดีกว่ามันก็ไม่มีประโยชน์อะเพราะว่ามันไม่ได้ให้คุณค่าทั้งแบบคนดูแล้วก็ตัวศิลปินแล้วก็ตัวคนแต่งเพลงแล้วก็ทุกอย่างเลยอันนี้ผมต้องขอโทษจริงๆนะฮะคือหนูเป็นคนติดตามใหม่ๆค่ะเลยไม่รู้ว่าพี่ถึงขั้นติ่งเกิร์ลกรุ๊ปหรือเปล่าแต่ถ้าติ่งอยากรู้จุดเริ่มต้นถึงขั้นติ่งเกิร์ลกรุ๊ปหรือเปล่าหรออุ้ยเจนนี่คิมจะมาปะมันคือความพอดีของความละมุนนะฮะก็นั่นแหละค่ะตามนั้นนะคะจุดเริ่มต้นก็คือย้อนกลับไปยุคแบบ Wonder Girl Girl Generation โซโนชิเดะนะครับคือช่วงนั้นน่ะอันนั้นน่ะคือจุดเริ่มต้นละก็คือแบบว่าเพื่อนแนะนำก็เลยลองเปิดดูแล้วจริงๆคือดูแบบตามดูทุกรายการอะไรเงี้ยเพราะว่าชอบอันโซฮีของ Wonder Girl นะครับแต่ว่าช่วงมหาลัยปีท้ายจนเรียนจบใหม่ๆช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมแบบห่างหายกับ K-POP ไปนานมากๆจนช่วงปี2 ปีก่อนเนี่ยมี BNK48 ใช่ปะซึ่งแบบคนที่ผมชอบที่สุดในวงที่เรียกกันว่าคามิโอชิเนี่ยเป็นน้องมายูนะแล้วตัวน้องก็คือแบบก็ชอบหลายวงอยู่อะไรเงี้ยผมก็เลยไปนั่งไล่ดูอารมณ์แบบว่าก็อยากรู้ว่าเขาชอบอะไรอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วพอผมไปนั่งไล่ดูเรื่อยๆเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้เลยนะทุกวันนี้ผมน่าจะติ่งหนักกว่าน้องแล้วแหละเอาจริงๆเพื่อนผมก็พูดอย่างนั้นเริ่มยาวแล้วเดี๋ยวพยายามไปเร็วนิดนึงนะฮะถ้าพี่ชอบ TWICE 100%พี่ต้องจำชื่อทุกคนในวงได้จำได้แล้วแหละทุกวันเนี้ยนะไปงานดิจี้ไหมครับกดบัตรไปแล้วนะครับด้านนี้ด้านนี้นี่หว่าคลิปนั้นน่ะเป็นคลิปที่ผมกดบัตรคอนเสิร์ตดิจี้เนาะอยากให้พี่ไปเกาหลีถ่ายวอล์กตามเมมเบอร์สักวงน่าจะสนุกไม่มีตังค์นะฮะเอาจริงตกลงพี่ได้เมนในจูวอลหรือยังครับบีดทุกคนเลยนั่นแหละแกนิดหน่อยนะระหว่างเยนากับยูนาคนไหนดาเมจแรงกว่าคะรักเยนาเท่าไหร่คะระหว่างเยนากับยูนาเลือกใครมาอยู่ด้วยคะก็พอๆกันแล้วกันนะฮะแต่ถ้าสมมุติว่าแบบมีคนรู้จักแบบนี้เนี่ยจะชอบอยู่กับใครมากกว่าก็คงเป็นแบบเยนานะครับก็อ่องดีเนาะติงมุดความหมายของไอดอลเกาหลีในความคิดพี่คืออะไรไม่รู้นะสำหรับผมคำว่าไอดอลมันคืออะไรที่แบบแรงบันดาลคนที่ทำให้เรามีแรงบันดาลใจในการทำอะไรดีๆนะฮะแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากขึ้นมองโลกในแง่ดีมากขึ้นซึ่งไม่ว่าจะเป็นแบบเกาหลีญี่ปุ่นหรือแบบ BNK หรือว่าดาราไทยศิลปินไทยดาราฮอลลีวูดหรือแม้กระทั่งนักดนตรีคลาสสิกเองก็เหมือนกันเป็นแรงบันดาลใจให้แบบเราอยากทำอะไรที่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จเหมือนพวกเขาละกันนะฮะในแง่ของนักดนตรีเคป๊อปวงไหนหรือแนวเพลงของค่ายไหนที่ทำเพลงออกมาแล้วถูกจริตคนสายดนตรีคลาสสิกในเรื่องคอร์ดเมโลดี้บีทความแปลกใหม่และอื่นๆเอาจริงๆพูดยากนะฮะคือสิ่งที่เราเรียกว่าดนตรีคลาสสิกเองเนี่ยมันก็มีหลายประเภทเนาะเอางี้ผมยกตัวอย่างละกันถ้าเกิดว่าโมซาร์ทเนี่ยมันจะประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าบีโธเฟนเนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งหรือหลังจากนั้นประมาณแบบ 50-100 ปีนะก็ลองเดบูสซี่แล้วกันคือเพลงคลาสสิกเองมันก็มีหลายประเภทนั่นแหละคือมันแล้วแต่คนจริงๆแต่ถ้าถามตัวผมเองละกันนะฮะถ้าเกิดว่าเอาเรื่องเพลงอย่างเดียวไม่สนเรื่องศิลปินหรือว่าเมมเบอร์อะไรอย่างเงี้ยนะผมจะชอบโซนมิวสิกนะอย่างที่ผมเคยพูดในคลิป Overglow IGWon แล้วก็แม้กระทั่ง X1 ก็ตามเนาะหรือถ้าอีกเวนึงเลยเป็น IU นะครับ
แต่อย่างเพื่อนผมคนอื่นเขาก็จะชอบ SM อะไรเงี้ยเลข78ในชื่อ channel มีที่มาจากไหนคะก็ย้อนกลับไปคลิปนี้นะครับคือเลขเนี้ยมันเป็นเลขออดิชั่นของน้องมายู BNK48 ใช่ปะคือจริงๆอ่ะผมพูดในคลิปนั้นหมดแล้วนะแต่ว่าก็ย่อๆก็คือผมก็มีแรงบันดาลใจในการทำหลายๆอย่างจากการได้เจอกับน้องนะฮะอยากรู้จุดเริ่มต้นของการทำ channel ค่ะทำไมพี่ถึงคิดทำ YouTube คะเหตุผลที่ผมมาทำ YouTube จริงๆเนี่ยคือมันมีคนทำแล้วได้เงินเป็นอาชีพอะไรอย่างเงี้ยนะก็พูดตรงๆเลยแล้วกันแต่ผมรู้แหละว่าการจะทำ YouTube ให้เป็นอาชีพมันไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆนะฮะคือถ้าเกิดว่าตอนนี้ผมอายุ20อะผมคงไม่ทำ YouTube เพื่อเงินหรอกผมก็คงทำเพื่อแบบความชอบทำเพื่อความสุขอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ผมเองก็อยู่ในวัยที่แบบว่าแก่กว่าอายุ1 ปีนะครับเพื่อนรุ่นเดียวกันกับผมบางคนแบบซื้อรถซื้อบ้านแต่งงานชีวิตเขาไปไกลมากแล้วผมยังอยู่ที่เดิมอะไรเงี้ยมั่งดราม่าจังวะแล้วด้วยความที่ผมก็ยังเป็นฟรีแลนซ์อยู่ใช่ปะผมก็เลยลองหาอะไรทำหลายๆอย่างมากขึ้นลองศึกษามากขึ้นว่าแบบนอกจากเรื่องเดิมๆที่ทำอยู่เนี่ยมันมีอะไรที่ผมชอบบ้างนะฮะแต่แน่นอนแหละว่าคือผมไม่ได้มาคิดว่าแบบทำ YouTube เพื่อเงินอย่างเดียวพยายามหาจุดตรงกลางของการทำเพื่อเงินกับเป็นสิ่งที่เราอยากนำเสนอเรื่องดีๆให้คนดูมาเจอกันมากขึ้นแต่ก็อย่างที่บอกแหละว่าถ้าเกิดทุกวันนี้ผมอายุไม่ถึง20อะผมก็คงไม่นั่งทำ YouTube เพื่อเงินหรอกก็ทำตามความชอบอย่างเดียวนะแต่พอโตขึ้นอะผมก็ต้องคิดเรื่องเงินมากขึ้นจริงๆแบบคือเอาแค่ชีวิตประจำวันแบบกินข้าวค่ารถแค่เนี้ยเอาแค่2 อย่างก็ต้องใช้เงินแล้วเพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องคิดเรื่องเงินมากขึ้นนะครับทำไมแม่งดราม่าจังเลยวะเนี่ยคำถามสุดท้ายแล้วนะครับคำถามนี้ผมให้เป็นคำถามสุดท้ายเลยคือเป็นคำถามที่ผมชอบมากที่สุดจริงๆในอนาคตพี่จะมีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆอีกไหมครับก็อย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะครับว่าผมมาทำสิ่งนี้เพราะว่าผมอยากลองทำให้มันเป็นอาชีพหนึ่งให้ได้มากขึ้นจริงๆอ่ะผมมีแผนระยะยาวอยู่แล้วว่าผมอยากให้เป็นเรื่องดนตรีแล้วก็เรื่องบันเทิงมากขึ้นนะครับทีเนี้ยที่ผมยังไม่ได้ทำเพราะว่าแบบผมยังไม่สามารถหาความต่อเนื่องให้มันได้ให้คนดูรู้สึกว่าอยากดูแล้วดูต่อเป็นเรื่องเดียวกันต่อไปอะไรเงี้ยผมก็เลยพักไปก่อนช่วงหนึ่งก็คงเป็นเรื่องดนตรีเป็นหลักเนี่ยแหละแต่มันก็ต้องเป็นอะไรที่แบบผมทำเองจริงๆมากขึ้นครีเอทเองมากขึ้นอันนี้คือยอมรับจริงๆว่าในปี 2020 หรือปีหน้าเนี่ยผมอาจจะทำคลิปพวกรีแอคชั่นน้อยลงนิดนึงยกเว้นว่าทำคลิปอื่นมาเยอะอย่างเงี้ยก็คงทำไปด้วยได้อย่างที่ผมเคยโพสต์ในคอมมูนิตี้นะครับว่าการทำคลิปรีแอคชั่นอ่ะมันไม่ได้เงินเพราะว่ามันเป็นลิขสิทธิ์เพลงเนาะคือที่ทำมาเกือบปีเนี่ยผมยังไม่ได้เลยสักบาทนะฮะแต่ว่าผมตั้งใจไว้แล้วแหละว่าในปี 2020 เนี่ยผมต้องคิดเรื่องพวกนี้มากขึ้นจริงๆอย่างที่ผมบอกไปเนาะแต่มันเป็นเรื่องดนตรีแน่นอนหรืออาจจะมีแต่งเพลงเองทำเพลงเองอะไรอย่างนี้นะฮะอาจจะมีเรื่องอื่นบ้างนานๆทีจะได้ไม่เบื่อกันและที่สำคัญคือเป็นตัวผมแน่นอนก็เอาไว้รอติดตามละกันนะฮะทำไมมันยาวขนาดนี้วะก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสุดท้ายผมก็อยากจะขอบคุณ 5,000 ซับสไครป์ของผมจริงๆนะฮะจริงๆการทำ YouTube มาเกือบปีเต็มเราได้ 5,000 ซับเนี่ยมันไม่ใช่อะไรที่เยอะหรอกแต่ว่าซับสไครป์ทุกคนเป็นซับสไครป์ที่มีค่าจริงๆอยากจะขอบคุณที่ทำให้ปีแรกของผมมันยังไม่เฟลแล้วกันมันเยอะเกินที่ผมคิดไว้ตอนแรกจริงๆแต่นั่นแหละปีหน้าผมคงต้องตั้งความหวังกับอะไรพวกนี้มากขึ้นแล้วถ้าปีหน้ามันเฟลเนี่ยมันก็คงเป็นปีสุดท้ายแล้วแหละหมายถึงว่าผมคงไม่ได้จริงจังกับการทำสิ่งนี้เพื่อรายได้นะครับก็คงทำเพื่อความสนุกแล้วก็ตั้งใจหาอะไรอย่างอื่นทำแล้วกันเนาะรู้สึกว่าเริ่มดาร์กไปหน่อยแต่ยังไงคลิปนี้ยังไม่ใช่คลิปสุดท้ายของปีนะครับก็ยังมีต่ออีกนิดหน่อยนะยังไงก็รอดูแล้วกันนะฮะยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากที่ตามมาจบนะครับทุกคนแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ